สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการโลมารอบรู้ในช่วงเวลาที่บันทึกเทปนี้ข่าวที่หลายคนกำลังจับตามองคือข่าวเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนรุ่น S26T ของกองทัพเรือไทยซึ่งมีกำหนดการที่จะต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเร็ววันนี้การจัดซื้อเรือดำน้ำในครั้งนี้ก็เฉกเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างบ้างก็เห็นด้วยบ้างก็ไม่เห็นด้วยซึ่งข้อโต้เถียงต่างๆนั้นสามารถหาอ่านได้ในสื่อทั่วๆไปอย่างไรก็ดีความเห็นแนวหนึ่งที่ผมพบเห็นอยู่บ่อยคือความเห็นที่ว่าไทยนั้นอาจจะไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้าใจเทคโนโลยีเรือดำน้ำส่วนใครที่คิดว่าวันหนึ่งไทยจะสร้างเรือดำน้ำเองได้ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่าคิดเลยเราคงจะไม่มีปัญญาทำอันที่จริงแล้วสภาวะที่คนไทยขาดความเชื่อมั่นในฝีมือคนไทยด้วยกันเองเป็นปรากฏการณ์ที่โดยส่วนตัวผมพบเห็นอยู่บ่อยครั้งไม่ได้จำกัดอยู่ในแวดวงคนวิพากษ์เรือดำน้ำเท่านั้นวันนี้รายการโลมารอบรู้จึงอยากจะนำเสนอเรื่องประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของเรือดำน้ำในสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเห็นว่าขนาดประเทศที่เป็นมหาอำนาจมีเทคโนโลยีเรือดำน้ำที่เราคิดว่าเกินเอื้อมมือของคนไทยนั้นก็ประสบปัญหามากมายก่อนที่จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลดังทุกวันนี้ครับเราเริ่มกันด้วยการย้อนยุคถอยไปปีคศ1775ในเวลานั้นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับราชอาณาจักรอังกฤษกำลังร้อนระอุเพราะปีนั้นถือว่าเป็นปีแรกของสงครามที่จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายว่าสหรัฐอเมริกาจะได้เป็นประเทศน้องใหม่ของโลกหรือจะเป็นอาณานิคมของอังกฤษต่อไปในเวลานั้นประเทศอังกฤษจึงนำเรือหลวง HMS Eagle และเรือรบอีกจำนวนหนึ่งมาจอดไว้ในอ่าวนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อภัยคุกคามมาจอดอยู่หน้าบ้านชาวอเมริกันซึ่งรวมถึงรัฐบุรุษคนเอกของสหรัฐท่านจอร์จวอชิงตันจึงได้ให้ทุนจำนวนหนึ่งเพื่อจัดสร้างเรือดำน้ำที่เรียกขานกันว่าเจ้าเต่าเรือดำน้ำที่เรียกขานกันว่า Turtle หรือเจ้าเต่านั้นเป็นผลงานการออกแบบของชาวอเมริกันนามว่าเดวิดบุชโนมีขนาดความกว้าง 0.9 เมตรยาว 1.8 เมตรสูง 3 เมตรซึ่งเมื่อสร้างเสร็จชาวอเมริกันก็ตื่นเต้นดีใจกันใหญ่เตรียมจะนำเรือดังกล่าวไปโจมตีเรือหลวงอังกฤษ HMS Eagle ซึ่งจอดอยู่ในอ่าวนิวยอร์กแต่ทว่าเจ้าเต่านั้นมีข้อจำกัดไม่สามารถเดินทางได้ไกลจึงต้องบรรทุกไปบนเรือลำอื่นแล้วค่อยไปปล่อยเจ้าเต่าใกล้ๆกับเรือข้าศึกซึ่งในทางปฏิบัตินั้นยากเหลือเกินและเมื่อทำลงไปแล้วตามที่กล่าวก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับยังไม่ทันได้ดำน้ำเรือบรรทุกเจ้าเต่านั้นกลับถูกข้าศึกทำลายเสียก่อนทำให้ทั้งเรือบรรทุกเรือดำน้ำและเรือดำน้ำถูกจมลงในคราวเดียวกันเวลานั้นผ่านพ้นไปอีกเกือบ100 ปีมาที่ปีคศ1861สหรัฐประสบปัญหาสงครามกลางเมืองในเวลานั้นทางฝ่ายเหนือหรือที่เรียกกันว่ายูเนียนต้องสู้กับฝ่ายใต้หรือที่เรียกกันว่า Confederate โดยกองทัพฝ่ายเหนือต้องต่อสู้กับเรือหุ้มเกราะเหล็กของฝ่ายใต้ในขณะที่เรือของตนนั้นยังเป็นเพียงเรือไม้ในยุคที่เทคโนโลยีเรือดำน้ำของอเมริกันนั้นถือว่าล้าหลังกว่าเรือดำน้ำในยุโรปมากๆรัฐบาลฝ่ายเหนือจึงได้ว่าจ้างให้บริษัทอเมริกันต่อเรือดำน้ำที่ออกแบบโดยชาวฝรั่งเศสและนำมาเข้าประจำการเรือดำน้ำลำนี้มีชื่อเรียกกันว่า The Alligator หรือเจ้าจระเข้และจัดว่าเป็นเรือดำน้ำลำแรกที่เข้าประจำการอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือสหรัฐเรือนั้นมีความยาว 9 เมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.8 ถึง 2.4 เมตรส่วนการขับเคลื่อนนั้นไม่ได้ใช้เครื่องยนต์หรอกครับใช้พลังมือครับตามภาพแต่ถึงจะเป็นพลังมือก็ยังทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 4 น็อตส่วนการหายใจนั้นจะใช้ท่ออากาศ2 ท่อคล้ายกับหลอดลอยอยู่ที่ผิวน้ำและใช้ปั๊มสูบอากาศเข้ามาในเรือจะกล่าวว่าประวัติของเจ้าจระเข้ซ้ำรอยกับเจ้าเต่าที่ได้เล่าไปแล้วนั้นก็คงไม่ผิดเพราะตอนที่เข้าประจำการเจ้าจระเข้ใหม่ๆชาวอเมริกันก็พากันตื่นเต้นดีใจกันเป็นแถวถึงขั้นที่ท่านประธานาธิบดีลินคอล์นมาดูเรือดำน้ำลำใหม่ด้วยตนเอง
และเตรียมแผนที่จะใช้เรือลำนี้อย่างคุ้มค่าแต่เคราะห์ร้ายเพราะไม่ถึง1 ปีหลังเข้าประจำการเรือดำน้ำลำนี้ก็จมลงอย่างถาวรโดยไม่ได้บรรลุเป้าหมายทางยุทธวิธีอันใดเลยโดยเหตุที่จมเพราะเรือที่ใช้ลากจูงเรือดำน้ำลำนี้ประสบกับปัญหาคลื่นลมแรงจึงตัดสินใจตัดเชือกปล่อยให้เรือดำน้ำลำนี้จมเสียดื้อเพื่อให้เรือลากจูงของตนนั้นรอดชีวิตในเมื่อฝ่ายเหนือมีเจ้าจระเข้ฝ่ายใต้ Confederate ก็ไม่น้อยหน้าจัดหาเรือจากผู้สร้างชื่อว่า Horace Hadley ซึ่งเรือดำน้ำดังกล่าวมีชื่อเล่นว่า Fishboat หรือเรือปลานั่นเองเรือลำนี้มีความทันสมัยมากกว่าเจ้าจระเข้และถือเป็นเรือดำน้ำลำแรกของโลกที่สามารถจมเรือฆ่าศึกได้สำเร็จในการจมเรือฆ่าศึกแต่ละครั้งเรือดำน้ำรุ่นนี้จะใช้อาวุธของเรือที่เรียกกันว่าตอร์ปิโดสปาซึ่งมีลักษณะเหมือนหอกไม้ที่ยืดออกมาจากตัวเรือประมาณ 6.7 เมตรโดยปลายหอกจะติดวัตถุระเบิดหนัก 41 กิโลกรัมในการจู่โจมแต่ละครั้งจะต้องดำน้ำลึกอย่างน้อย 6 เมตรและวิ่งเอาตอร์ปิโดสปาพุ่งเข้าชนเรือฆ่าศึกเพื่อให้หัวระเบิดติดกับตัวเรือฆ่าศึกและรีบถอยตัวออกห่างจากเรือฆ่าศึกก่อนที่หัวระเบิดดังกล่าวจะทำงานถึงแม้จะจมเรือฆ่าศึกได้สำเร็จ1 ลำแต่เรือดำน้ำลำนี้ก็มีวิบากกรรมมากมายประสบอุบัติเหตุจมโดยบังเอิญมากถึง3 ครั้งครั้งหนึ่งเกิดจากการที่ลูกเรือนายหนึ่งเผลอเหยียบคันบังคับระดับของเรือทำให้เรือจมดิ่งอย่างกระทันหันก่อนที่จะมีโอกาสได้ปิดฝาเรือน้ำจึงท่วมเรือลูกเรือนั้นตายเป็นจำนวนมากสุดท้ายเรือดำน้ำลำนี้ก็จมหายสาบสูญไปโดยไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนถึงจุดนี้เราจะเห็นว่ากองทัพเรือสหรัฐได้ประสบความล้มเหลวในการสร้างและนำเรือดำน้ำมาประจำการอย่างมีประสิทธิผลมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่กองทัพเรือสหรัฐก็ไม่ได้ละความพยายามครับเพราะได้เล็งเห็นว่าเรือดำน้ำนั้นเป็นยุทโธปกรณ์ซึ่งทรงอานุภาพมากและเรือดำน้ำใหม่ๆจากทางฝากฝั่งยุโรปที่กำลังถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นภัยคุกคามอันร้ายกาจของกองทัพเรือสหรัฐดังนั้นในปีค.ศ. 1900 สหรัฐจึงได้จัดการประกวดแบบเรือดำน้ำขึ้นอีกครั้งโดยในการประกวดครั้งนั้นเรือดำน้ำที่คุณฮอลแลนด์เป็นผู้ออกแบบได้รับชัยชนะกองทัพเรือสหรัฐจึงได้สั่งเรือดำน้ำรุ่น USS Holland SS-1 เข้าประจำการมากถึง10 ลำและประจำการอยู่นานถึง10 ปีโดยเรือแต่ละลำนั้นราคาสูงถึง 150,000 เหรียญสหรัฐซึ่งถือว่าแพงมากในเวลานั้นแต่มีเทคโนโลยีทันสมัยหลายประการเช่นการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในขณะดำน้ำและเครื่องดีเซลขณะอยู่ผิวน้ำเรือนั้นยังมีท่อตอร์ปิโดที่สามารถบรรจุได้จากในตัวเรือมีหอบังคับการและสามารถทำความเร็วผิวน้ำได้มากถึง8 น็อตและความเร็วใต้น้ำได้มากถึง5 น็อตการประจำการเรือ USS Holland นั้นถือเป็นจุดกำเนิดของกองเรือดำน้ำสหรัฐอันเกรียงไกรในปัจจุบันถึงแม้ว่าวันที่ปลดประจำการเรือดำน้ำชั้น USS Holland กองทัพเรือสหรัฐจะขายเรือดังกล่าวไปเป็นเศษเหล็กได้เพียง100 เหรียญแต่ความรู้ที่ได้รับจากการประจำการเรือดังกล่าวทำให้สหรัฐสามารถพัฒนาเรือดำน้ำของตนให้เทียบเท่ากับเรืออูของเยอรมันและเรือดำน้ำของยุโรปได้ในเวลาต่อมาโดยสรุปสาระของรายการวันนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำว่าไทยนั้นควรหรือไม่ควรสร้างเรือดำน้ำด้วยตนเองและไม่ได้แสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับการจัดหาเรือดำน้ำของไทยในครั้งนี้แต่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าหากเราต้องการองค์ความรู้และอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเราต้องมีความมั่นใจว่าคนไทยนี่แหละครับมีปัญญาที่จะทำและลงมือคิดลงมือทำเดินหน้าอย่างเข้มแข็งฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงสู่ความสำเร็จสำหรับวันนี้รายการโลมารอบรู้ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรายการหากท่านคิดว่ารายการของเรานั้นเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับทุกอย่างล้วนเป็นกำลังใจให้ผมทำรายการนี้ต่อๆไปขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ